เนี่ยทำไมวันนี้มันง่วงจริงเลยนะปิดขี้เกียจหน่อยดีกว่าอ่อยไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนดีใส่ชุดนี้ละกันเหมาะกับเราเลยชุดสวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยอย่างเราไปแต่งตัวดีกว่ากระจกวิเศษไหนบอกสิจ้าว่าใครงามเลิศในปัตภีแน่นอนก็ต้องเป็นเจ้าหญิงแอนนานั่นเองสวยเลิศเชิดที่สุดในซอยนี้แล้วองค์หญิงแอนนาเพคะองค์หญิงแอนนาว่ายังไงมาทานอาหารเช้าได้แล้วเพคะอาหารเช้าพร้อมแล้วโอ้ยลูกคงไม่ทานหรอกใครจะไปทานล่ะเราต้องรักษาหุ่นอาหารเช้าไม่ได้สำคัญอะไรนี่เราจะต้องเตรียมตัวไปประกวด Princess Model ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหุ่นดีไว้ก่อนทานข้าวไม่ได้อาหารเช้าก็ไม่ทานแล้วไม่เอาวันนี้ทำไมมันไม่รีแรงเลยอ่ะหัวสมองก็รู้สึกตื้อมืดคิดอะไรก็คิดไม่ออกครูถามอะไรก็งงเบลอโอ้ยแถมยังมาปวดท้องอีกโอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยโอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะทำไมมันปวดท้องอย่างนี้เนี่ยทำไงดีล่ะโอ้ยยิ้มโหวันนี้แซนด์วิชก็อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยอร่อยอร่อยจริงเลยโอ้ยปวดท้องโอ้ยอ้าวเจ้าหญิงแอนนาเป็นอะไรไปจ๊ะแรปปี้ทานอะไรอยู่อะจ๊ะดูน่าอร่อยจังเลยอะอ๋อแรปปี้กำลังทานแซนด์วิชอยู่จ้าแรปปี้ทำเองนะอร่อยที่สุดเลยมันน่ากินมากเลยนะเนี่ยเจ้าหญิงแอนนาเอาไหมล่ะเดี๋ยวแรปปี้ไปทำให้ในบ้านจริงเหรอเอาเรารอนะได้จ้ารอสักครู่นะอันดับแรกเราจะมาล้างผักสดกันก่อนนะคะน้องๆต้องล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะจากนั้นตั้งไฟให้ร้อนค่ะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะรอให้สุกค่ะสุกแล้วปิดไฟนะคะได้แล้วค่ะเนื้อสัตว์ของเราจากนั้นนะคะนำผักสดที่เราล้างสะอาดแล้วค่ะมาหั่นนะคะหั่นพริกนะคะตามด้วยมะเขือเทศค่ะเมื่อหั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาเริ่มประกอบแซนด์วิชที่แสนอร่อยกันนะคะนำขนมปังมาค่ะ
เราจะใส่อะไรก่อนดีคะเราใส่เนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้นะคะเสร็จหรือยังคะยังค่ะเติมผักหน่อยนะคะแล้วก็ตามด้วยขนมปังอีกชั้นหนึ่งเสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชพร้อมเสิร์ฟแล้วมาแล้วนะจ๊ะอ๋อน่ากินจริงๆเลยจ้ะแลบบี้ขอเรากินก่อนนะได้เลยจ้ะอร่อยจริงๆเลยจ้ะอิ่มมากเลยจ้ะแลบบี้ขอบคุณมากเลยนะไม่เป็นไรจ้าเจ้าหญิงแอนนาเรามีนมให้เจ้าหญิงด้วยนะขอบคุณมากนะจ๊ะรับบี้ที่ช่วยเราวันนี้ไม่มีปัญหาเลยจ้าแล้วทำไมเจ้าหญิงแอนนาหิวขนาดนี้ล่ะคือเราอยากจะลดหุ่นแล้วเราก็ไม่อยากกินอาหารเช้าด้วยเราจะไปประกวดPrincess Model นะจ๊ะเขาจะต้องการคนที่รูปร่างดีนะแล้วก็ต้องหุ่นดีด้วยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดหุ่นของเราโอ้ยเจ้าหญิงผอมแล้วนะคะแล้วก็การอดอาหารแบบนี้จะทำให้สุขภาพไม่ดีอีกอย่างหนึ่งเจ้าหญิงไม่จำเป็นต้องลดความอ้วนโดยวิธีนี้เลยนะคะเจ้าหญิงเพียงแค่ออกกำลังกายก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วและที่สำคัญเจ้าหญิงไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินอาหารเช้าเลยนะคะใช่เนี่ยเราปวดท้องมากเลยแลบบี้โอ้ยหรอเจ้าหญิงเป็นอะไรมากไหมคะโอ้ไม่ไหวแล้วแลบบี้เราปวดท้องมากเลยเจ้าหญิงเป็นอะไรไหมไปหาหมอกันค่ะเจ้าหญิงแอนนาอย่าลืมนะจ๊ะเจ้าหญิงอย่าลืมที่จะทานยาตามที่คุณหมอสั่งแล้วที่สำคัญเจ้าหญิงต้องทานอาหารให้ครบ3 มื้อจ้ะตรงเวลาทุกครั้งนะคะเจ้าหญิงต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5 หมู่อาหารเช้าสำคัญที่สุดจ้าจะช่วยให้เจ้าหญิงมีกำลังแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีเลยขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอและอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเจ้าหญิงแอนนาจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะสวยเราสามารถสวยจากภายในได้จ้าไม่จำเป็นต้องลดหุ่นนะจ๊ะเจ้าหญิงเอาเวลานี้ไปออกกำลังกายก็ได้จ้ะร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอต่อไปแอนนาจะไม่ลดอาหารแล้วค่ะจะทานข้าวทุกมื้อแล้วก็จะออกกำลังกายแทนค่ะแทนสวัสดีค่ะสำหรับของเล่นที่พี่กระต่ายน้อยจะมารีวิวในวันนี้ก็คือสิ่งนี้ค่ะเซตผักรวมค่ะโอ้โหน่ารับประทานจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันนะคะว่าในเซตนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับของเล่นชุดนี้นะคะน้องๆเล็กๆนะคะจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กในช่วยในเรื่องของการหยิบจับนะคะหรือว่าการหั่นน้องๆสามารถเล่นเป็นบทบาทสมมุตินะคะกับคุณพ่อคุณแม่ได้และที่สำคัญน้องๆก็จะได้รู้จากชนิดของผักด้วยค่ะวิธีการเล่นแบบนี้นะคะบรอกโคลีค่ะพริกหวานกะหล่ำปลีมันฝรั่งมะเขือเทศฟักทอง
สำหรับของเล่นชิ้นถัดมาค่ะก็คือสิ่งนี้แทนนั่นก็คือชุดแซนด์วิชแสนอร่อยค่ะประกอบไปด้วยแซนด์วิชนะคะแล้วก็จะมีฮอทดอกไปแกะกันดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับของเล่นชุดนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยฮอทดอกค่ะแล้วก็ตามมาด้วยไส้กรอกแล้วก็ตัวแซนด์วิชนะคะแล้วก็จะมีมีดกับซ่อมค่ะไหนลองมาเล่นกันดูนะคะว่ามันเล่นยังไงมาดูกันเลยค่ะเซตนี้มีอะไรน่ารับประทานบ้างฮอทดอกค่ะขนมปังไส้กรอกซอสมะเขือเทศลองหั่นแบ่งครึ่งนะคะว้าวน้องๆรับสักชิ้นไหมคะถัดมาค่ะไส้กรอกอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะคะแซนด์วิชนั่นเองขนมปังแผ่นที่1ใส่อะไรก่อนดีคะขอใส่เนื้อสัตว์ก่อนนะคะแล้วใส่อะไรต่อไปดีคะใส่ผักดีกว่าค่ะน้องๆต้องทานผักทุกวันนะคะผักมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะและตามมาด้วยขนมปังอีกด้านหนึ่งว้าวแซนด์วิชพร้อมเสิร์ฟน้องๆแล้วค่ะรับสักครู่ไหมคะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆน้องๆอย่าลืมนะคะทานอาหารให้ครบ5 หมู่และที่สำคัญน้องๆต้องทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยนะคะอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากๆต่อน้องๆนะคะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีกำลังในการที่จะเรียนหรือว่าไปเล่นห้ามงดอาหารเช้าเด็ดขาดเลยนะคะและถ้าน้องๆอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงน้องๆอย่าลืมค่ะเรามาออกกำลังกายที่เราถนัดกันดีกว่าชวนคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนข้างบ้านก็ได้นะคะมาออกกำลังกายกันวันนี้พี่กระต่ายน้อยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะที่สนับสนุนของเล่นน่ารักให้กับพี่กระต่ายน้อยค่ะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆที่สนใจสินค้าของแม่และเด็กสามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านจูมิต้าคิสตามรายละเอียดดังนี้เลยนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพี่กระต่ายน้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย